ทุกท่านกลับมาพบกับคลิปนาหนุยคือขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดแชมพูนะครับผมขวดแชมพูแบบปั๊มนะครับผมเป็นของซันซิลนะครับผมทีนี้จะนำมาทำเป็นที่ใส่ของเก็บของในใช้ในครัวนะครับผมเป็นแบบชั้นแขวนนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดแชมพูนะครับผม